กรรมการนับหนึ่งสามสี่ไม่ลุกแน่แล้วศาลมาจับผมชนะ ใช่ แล้วผมก็ลงไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับมาจะมาขึ้นเขาเอาเขาไปลงเวที ใช่ ไม่ต้องพอหมอมาถึงมาจับชีพจร ใช่ ตายแล้ว อ๋อเหลือมากเนอะแล้วก็ goosebumps thinking about it แล้วก็ไปซ้อมค่ายมวยหลังนี้ไหม หลังจากนั้นผมก็ทำงานเป็นเด็กน้อยอีก7 วันแล้วผมก็พี่ชายพามาเข้ากรุงเทพ โอเค แล้วมาประจำทำค่ายมวย เราไม่เอาแบบนี้อ่ะ มาสมัครชกที่กรุงเทพคนแรกเลย ใช่ ทุกกรรมการ ติดตบที่เบื่อ หาว่าผมล้มมวยไล่ผมลง ที่ ก็ผมเก่งนะว่าชกคนตาย ชกที่แรก ชก กรรมการอยู่ ที่กรุงเทพในกรุงเทพชกครั้งแรกเลย His first fight in Bangkok the referee stopped it saying that the fight was being thrown เพราะผมชกคนตายสมัยชกไม่เป็น At Lumpini? because he didn't know how to fight At Lumpini? ราช No ราชดำเนิน Raja Damner Oi. บอกว่าเลยชก ก็หลังนี้ชกกี่ครั้งเดม แล้วไปชกไปถูกไล่ลงแล้วผมก็ชกที่เวทีใหญ่ไม่ได้ลุมพินีราชเลยชกไม่ได้ต้องไปชกต่างจังหวัด ใช่ ชกไม่7-8 ครั้งแล้วก็ทางเวทีราชเลยก็ประกาศอภัยโทษ ใช่ ก็บอกเราไม่ได้ล้มมวย ที่แรกก็คิดว่าเราล้มมวยก็ห้ามเราชก3 ปี แต่ตอนหลังเขารู้ว่าเราไม่ได้ล้มมวย กรรมการบอกอาจารย์ลงมวย อ่า แล้วก็สามปีห้าม ใช่ They banned him for 3 years because they said he was throwing a fight มีเดิมพันใหญ่ไหมคะมีเดิมพันไห ไม่มีชกกันธรรมดา มันมี ไม่มีเลย ถ้ามันเขาคิดว่าลงมวยเพราะว่ามันเป็นใช่ไหม เขาคิดว่าเราแต่เขาคิดว่าเราชกเก่งเราชกคู่ต่อสู้ตายแล้ว ใช่ ชกคนตายแล้วมันคิดว่าเราเก่งแต่เราเพิ่งชกครั้งที่2เองชกคนตาย ใช่ พอครั้งที่3มาชกล่ามเลยขึ้นไปกับขาสั่นแล้วเวทีมันใหญ่มาก because his opponent people knew that his opponent had died before so they didn't know he didn't know how to fight they thought he was like some incredible fighter มันตื่นเต้นอ่ะ so he was scared because he was thinking about his opponent and so he ครั้ง like แรกที่ขึ้นเวทีมวยล่ามเลย คิดมาก มัน ใช่ไหม ตื่นเต้น ใช่ So for 3. exciting ใช่ เวทีมันใหญ่มากอ่ะ ใช่ แล้วคุณฮู้ ใช่นี่อายุเท่าไหร่ 17ไง 17อีก ไม่17นาทีที่ขึ้นชกล่ามเลย ไปรัชดำเนิน17อายุ17เออก็ชกกี่ครั้งเต็ม ก็ชกชกล่ามเลยที่ครั้งที่3น่ะ ใช่ ครั้งที่1ที่2ครั้งที่1ชนะน็อกยก2ครั้งที่2ชนะน็อกยก1ผู้ต่อสู้ตายครั้งที่3มาชกได้ล่ามเลยถูกไล่ลง ใช่นี่หมด แล้วกลับไปชกที่ต่างจังหวัดใหม่ ใช่ so he had to go back to festival fights 'cause he For couldn't 3 fight. years. yeah For 3 years. ไม่ห้าม3 ปีแต่ว่ายังไม่ถึงกำหนดเลยเขาก็บอกว่าผมไม่ได้เริ่มมวยแล้วยกโทษยกเลิก ยกเลิก ยกเลิกการตัดสิน So when did he learn how to fight? แล้วก็เริ่มเรียนมวยไทย ไม่ กี่ปี ก็ผมคือคนเป็นคนไทยทุกคนน่ะ ใช่ ส่วนมากจะชกมวยเป็นอยู่แล้ว ใช่ แต่ผมไม่ได้ซ้อมที่เวที ใช่ ก็ใจชอบเฉยๆก็มาชกมวยงานวัด ใช่ พอครั้งที่2ชกคู่สุดท้ายครั้งที่3มาชกที่เวทีราบเนินเวทีมาตรฐาน ใช่ เวทีใหญ่ ใช่ ตื่นเต้นชกไม่ออกชกได้ลง มีคนเยอะ แย่คนเยอะมาก ใช่ แล้วต้องกลับไปชกต่างจังหวัดอีกประมาณสัก7-8 ครั้ง ใช่ แล้วพอทันทีเขาประกาศว่าไม่ลงโทษเราชกได้แล้วถึงย้อนกลับมาชกแต่ แต่ ช ว่าชอบมวยไทยมากใช่ไหม ชอบมวยไทย ใช่ถ้าคู่ต่อสู้ตายแล้วรู้สึกเสียแต่ว่า เสียใจ ชอบมวยไทย แต่ว่าชอบมวยไทยก็พี่ชายก็เลยพาไปชกที่กรุงเทพคิดว่าจะดีอ่ะ อืม ก็มาชกแล้วมันก็เลยชกมาก็มาชนะมาเรื่อยๆปีนึงอ่ะ ใช่ ชนะมาเรื่อยๆ1 ปี ใช่ใช่ Did he join a Bangkok gym? His older brother was in Bangkok, so he took him to Bangkok. But it was like his third fight or something. First fight at Rajadamnern, but like his third fight ever, really, that Lom Moy fight happened, and he just didn't really fight. ก็มีรูปกับรามาเกามียศมวยอาจารย์ยศมวย1973ใช่ไหมคะนี่อายุเท่าไหร่ ตอนนั้น25 25 ไม่ได้ไฟ แล้วก็ห้าม3 ปี
แล้วก็ ไม่ถึงอ่ะมันห้ามประกาศอะประกาศห้าม3 ปีแต่ว่า ไม่หนีไม่หนี แค่ ไม่หนีเลย ประมาณสัก2 เดือนนึงอ่ะก็ตัดสินแล้วว่ากรรมการก็เช็คแล้วตัดสินว่าเราไม่ล้ม Oh, so they banned him for 3 years, but a month after that happened, the referees or officials looked at it and they were like, okay, we're gonna expunge this. This is not. โอ้ย เราไม่ล้มแต่เราก็กลับมาชกได้ แต่เราก็ยังไม่มาชกล่ามเนินก็ชกที่ลุมพินีก่อนชกที่ต่างจังหวัดเอง อ๋อ แล้วก็ค่อยมาชกที่ล่ามเนิน ใช่ สลับกันไปเรื่อย ชนะนกเยอะๆไหม ๆปีหนึงก็ปีแรกเลยไม่แพ้เลย In his first year, Oh, big. after they expunged that and he got to keep fighting, he didn't lose for his first year. ลุมพินี ลุมพินีล่ามเนินทั่วๆไปอะชกทั่วๆเลย So, anywhere he fought, อืม Rajadamnern, Lumpini, บ้านโป่ง anywhere. ราชบุรีเนียเดอะแบงคอกอะ ใช่ ชลบุรี ใช่ สมุทรปราการ ใช่ ชก ชนะนกแบบไหนเขาปกติต่อยหมัด แต่ว่าผมจะเตะซ้ายต่อยซ้าย this side, like kicking or punching left is what usually won him the knockouts. อืม Very strong. แข็งแรงไหม ถ้าผมต่อยไม่ไม่ต่อยไม่แม่นต่อยแล้วโดนหัวโดนอะไรก็ต่อย แต่ตอนหลังผมเป็นแล้วต่อยแล้วมันจะต่อยแต่เพราะคางอย่างเดียว He doesn't punch the face, he like gets on the chin all the time. People like punch the head and stuff. He's like, ก็ต่อยไม่โดนหัวโดนอะไรมือมากคาง นี่แข็งแรง แข็งแรง ใช่ ก็จะต่อยอยู่คางไปคางเนี่ย so accurate เอามาตบ accurate yeah yeah มันก็ต่อยโบดี้เนี่ย อ๋อ so he developed his fighting only through his style through fighting คือเข้าใจเราจะไปเจาะจงที่จะต้องต่อยคางกันอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องหลอกล่อเขาก่อนที่ต่อยคางต่อยเขาปิดก่อนเก่งเนี่ยแล้วก็ต่อยท้องก่อนพอเจาะท้องปุ๊บแล้วก็ ใช่ เราต้อง ก่อนนี่ ลูกเราแล้วก็ฮุกขวาก่อนเขาหัวเราค่อยต่อย So he understands. ต้องมีเทคนิคในการที่ว่าเราจะต่อยซ้ายยังไงถึงให้เข้าคาง ใช่ใช่ฝึกซ้อมแบบนี้ ไม่ ที่ ใช่ ทำไว้ ไม่ใช่ต่อยอย่างนี้อย่างเดียวแล้วเขาก็แก้ได้แล้วเราก็ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมเราต้องมีลูกเล่นลูกหลอกลูกล่อ ใช่ มวยไทย ใช่ทำไมรู้แบบนี้ เพราะว่าฝึกซ้อมเอง แล้วก็ไปค่ายมวย แต่ว่าทำไมรู้จักแบบนี้แล้วทำไมนอกแล้วก็ได้ เพราะว่าเป็นคนไทย saying that Thai people know how to fight Muay Thai. So even though he was like untrained and trained himself, he was like, he trained himself he never had a master on Arjun ธรรมชาติด้วยแล้วก็การที่เราชกบ่อยๆแล้วก็มีประสบการณ์เขาเรียกประสบการณ์เข้าใจไหมในการชกอ่ะ ใช่คุณชก3 ครั้ง ผมชก5 ครั้ง ผมก็ประสบการณ์การชก ผมเหนือคุณ2 ครั้ง ประสบการณ์การชกนะคุณชกมา3 ครั้ง ผมชกมา5 ครั้ง ใช่ ผมก็เหนือคุณ2 ชั้น2 ครั้ง ใช่ ใช่ไหมคุณชกน้อยคุณชก3 ครั้งผมชก5 ครั้ง ใช่ ชกแล้วผมจะเก่งในการต่อสู้มากกว่าคุณนิดนึง อ๋อ เพราะผมชกมากกว่า ใช่ He's saying he fought more than people. Like he fought more often. oh So like he'd fight someone with 2 fights, but he had 5 fights. So he could มวย like, ไทยเนี่ยคนยิ่งชกมากคนยิ่งมีประสบการณ์มาก ใช่ มันจะเก่งมาก ใช่ใช่ ใหม่ๆคุณอาจจะแก้ลูกเตะขวาไม่ได้ ใช่ แต่พอต่อยไปคุณก็ค่อยๆแก้ได้ ใช่ก็ชกบ่อยๆ นะครับชกบ่อย ที่ชาติชงเซาชกที่วัดบ่อยๆ บ่อยๆ ใช่ไหมก็มั่วไปค่ายมวยที่กรุงเทพต้องสลับสไตล์แล้วไหม ก็เป็นสไตล์เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิม โอ้ย ใช่ เพราะว่าครู ที่กูยืน ที่นู่น เขาไม่เหมือนอ่ะ เรียนอะไรค เขา รู พยายาม ธรรมชาติไม่ใช่ไหม ธรรมชาติ His trainers didn't try to change anything. Oh. Bangkok. It was- ว้าว ก็ส่วนมากเนี่ยเราขึ้นชกเองเนี่ยเราต้องจำที่ครูสอนไว้ ไปตรงนี้ เราชกเนี่ยเราต้อง เอา แก้ไขด้วยตัวเอง มาเดียวนะ ครูจะมาสอนเราในตอนหมดยกแต่ตอน3 นาทีที่อยู่ในยกในริง3 นาทีเนี่ยไม่มีใครช่วยเราเราต้องช่วยตัวเอง เข้าใจไหม So he just loved Muay Thai, so he would listen to and watch everything, and if people needed help in training, he would like go. ไม่มีใครมาช่วย3 นาทีบนเวทีพอชกเสร็จเข้ามามุมเทรนเนอร์ถึงจะมาบอกเรา พี่เลี้ยง พี่เลี้ยงเทรนเนอร์จะมาบอกว่าคู่ต่อสู้เขาจะเปิดซี่โครงนะอะไรเนี่ยฟังแล้วแก้ไขยังไง So like he would go help in the corner and listen to what the trainers said to fighters and just be like on it. หมดยกจริงเขาจะสอนที่หมดยกจริง ใช่ ยกนี้เปลี่ยนนี่คู่ต่อสู้เปลี่ยนใหม่ ใช่ เปลี่ยนแนวใหม่เราก็ต้องเปลี่ยนไปตามเขาทำไงให้เหนือเขาล่ะ ใช่ ทำไงให้เหนือเขา ใช่ฉลาดมากนะ อ่ะ how long before he was champion
เอาชก ได้ มือปี ได้ นี้ แชมป์อายุเท่าไหร่ สองปีกว่า 2 ปี 2 ปีกว่า2 ปีครึ่ง took him about 2 years a little bit more than 2 Oi. years to become champion อายุ 19แชมเปี้ยนเฟเธอร์เวท featherweight ครั้งแรก ที่เวทีอะไร ลุมพินี Lumpini. He became fighter of the year when he was 25. 25 Yeah. you sure So, yeah. So it was like 7 years into his starting career. แล้วก็มีลูกศิษย์คนเยอะไหมก่อนมาที่นี่เป็นเทรนเนอร์ก็ครูที่ค่ายมวยไหม ไม่เป็น ไปญี่ปุ่นก่อน Only when he went to Japan did he become a teacher. โอ้ย เคยสอนอยู่ที่ค่ายเก่าที่ผมเคยเป็นคนซ้อมอยู่ในค่ายพอม้าชัยผมกลับมาช่วยกันสอนประมาณ3 เดือน4 เดือนแต่ผมก็กลับมาญี่ปุ่น He helped at his own gym for like 3 months. Oh. And then he went to Japan. he went to Japan Yeah. so when is the best era of Muay Thai 90 or when he fight or How do I ask that? สมัยยศมวยเมื่อไหรมีที่ประเทศไทยนักมวยสุดยอดที่ไหนเมื่อไหรคะ ผมรู้ว่าคนอื่น สมัยอะไร สมัยที่ผมชกมันปี2516 16 2516 จ่ายก็ได้เฉยก็ดี 19 จริงนะ 707 172เนี่ยประมาณนี้19พศของฝรั่งนะ ใช่ 1972 73 so like right around when he was fighter of the year like 72 73 the best Muay Thai เออ yeah ชอบใครที่สุดเป็นมวยอาจารย์ชอบมาก อ๋อก็ยุครุ่นพี่ผมก็อยู่จังหวัดเดียวกันชื่ออดุลศรีโสธร ชื่ออะไร อดุล อดุล ศรีโสธร ศรีโสธรทุกคนเก่ง เป็นไอดอล I don't his idol โอ้ แต่ว่าเขาเป็นมวยทางฟ้า ใช่ เคยอยู่โรงเรียนเดียวกัน ใช่ เขาอยู่ม .6 ผมอยู่ม .1 ใช่ ห่างกัน5 ปี like 6 years อยู่เรียนตระกูลโรงเรียนเดียวกัน ใช่ใช่ตอนนี้ ตายแล้ว มียศมวยแข่งไหมตอนนี้มียศมวยแข่งไหม ที่เป็นริ้วตัวนี้ไม่มีเยอะ ตอนนี้ไม่รู้จักก็คิดว่าสมัยมีดิสนอย ก็นั่ง ยุค นี่ ผม เก่งไหม ดีเซนน้อยแล้วก็มาสามารถพยักรุณแล้วก็มาต่อมาเรื่อยๆปัจจุบันนี้คนที่ ไม่ต้องไป บ้าน ว่า ผม ให้ได้เป็นจริง แต่ที่เขาก็เก่งธรรมดาแค่นี้ไม่เก่งเยอะ they're also from Chachoengsao โอ้ Chachoengsao ซาวดีไหมมีสมาร์ทคงโทรณีมาจาก ใช่ Chachoengsao ด้วยค่ะ เกิดชาญเซาแต่ไปโตที่ชลบุรี ใช่ดิสนอยมาชลบุรีด้วยใช่ไหมใช่ yeah so this area ๆ is very strong ไม่ต้องส่วนมากเป็นจะถามบุคคลเป็นมวยไทยคุณเกิดที่ไหนก่อนเกิดจังหวัดไหน because it matters where you're born อืม yeah สี่ห้า yeah ครั้งหลับ พอชกเก่งมาคนจังหวัดนี้ชกมวยเก่งนะ คิดว่าอีสานเก่งไหม ก็อีสานเก่งแบบแต่ว่าความตลอดการชกเลิกแรงไม่ค่อยหมด ใช่ ความตลอด ใช่ แต่เทคนิคไฟท์มวยภาคกลางกับภาคใต้ เทคนิคไฟ so ท์ in Asan very strong like they don't get tired but if you want technique เหม็น it's farther south it's like Chachoengsao Central ภาคเหนือเป็นมวย ได้ เทคนิคก็พอใช้ได้แต่ว่าความตลอดน้อย แพ้นอกง่าย they in the north they lose to knockout a lot ภาคอีสานจะทนคนอีสานทน ครูซินดี้บอกว่าพักเหนือไม่เก่ง ไม่เก่งเขาเก่งเหมือนกันแต่ว่าความอดทนนะเวลาปะทะกันนานๆแล้ว ใช่ เก่งไม่นานเก่งได้ไม่นาน สู้ไม่ได้แบบใช่ไหมใช่แล้วก็ไปผักไทย ภาคใต้ ดีไหม ภาค มี ใต้ เพชรดีคนเดียว ก็เมื่อก่อนที่พูดล้อเหล็กอะเก่ง อ๋อพุทธโลเล็ก comes from the south อ๋อ เคยชกกับผมอะผมแพ้คะแนนนะ แพ้ he lost to พุทธโลเล็ก โอ้ เพราะว่ากรรมการไม่ยอมนับ ผมคนเดียวในประเทศไทยที่ชกพูดล้อเหล็กลงไปนอนกับพื้นเลยเนี่ยกรรมการไม่ยอมนับ ผมคนยืน ต้นมัดทราย he's the only person to ever put Putloleg down โอ้ that's him standing in the corner waiting for him to get up it was ช a กคร left บ5 ยกแพ้ the only person to knock him down he lost on points Oh. but he knocked him down
he keeps it in his pocket yes. ดีมาก To bring out when he sees. มากแต่ว่ากรรมการไม่นับ What was it like He to said fight it him? was the referee's fault Oh. Like, get What out. was it like to fight him? What, Uh, what was he like as an opponent? ช Yeah. กกับถูกโรเล็ก ครั้งเดียว ครั้งเดียว สนุกหรือตื่นเต้นรู้สึกว่าอะไร ไม่คือตอนนั้นเราก็ตอนเป็นยอดมวยอยู่แล้วพูดเราเล็กก็มาชกกับผมที่ไม่ได้ชกที่ลุมพินีแรกนะมาชกที่หัวหมาก ใช่ใช่ คณะมวยกิติกิจรหัวหมาก ใช่ คนดูแน่นมาก ใช่เข้าตังค์มากไหม เก็บตังค์ได้เยอะ ตัวนี้เป็นพูนกันไหม ตอนนี้เจอกันแล้วก็ทักทายกัน they talk when they see each other Oh yeah. ผมบอกเขาโชคดีที่กรรมการไม่นับ เออ ถ้ากรรมการนับเขาก็ต้องเป็นฝ่ายเดินมาหาผม ใช่ เพราะคะแนนก็แพ้ก็ต้องเป็นฝ่ายเดิน ใช่ ทีนี้กรรมการไม่นับเขาก็หนีเพราะผมต่อยได้ดีแค่2 ยก 3 ยกแล้ว4 5ผมก็เพราะผมอายุมากกว่าเขา กรรมการช่วย ไม่ใช่กรรมการช่วยเพราะผมอายุมากเขาหนุ่มกว่าผมเขาก็อยู่ได้ ใช่ เขาเร็วกว่า ใช่ he said he was put like was faster Fast. Mm. if he's fast Yeah. If it's แล้ว just เขา like สมองนี่เขาแก้ไขมวยเก่ง ใช่ใช่ good What about the future of Muay Thai? Is he worried? คิดว่าตัวนี้มวยไทยมีเทคนิคเยอะไปแล้วตอนนี้ไม่มี ไม่มี แล้วก็อีก10 ปี20 ปีคิดว่ามวยไทยที่ประเทศไทยเป็นไง มวยไทยประเทศไทยมันมีแต่เพราะมันมีการพนันอะไรไหมเขาต้องการชนะอย่างเดียว อ่า การชนะยุคนี้นะปัจจุบันเนี่ยจะทำให้ความแข็งแรง ใช่ อาวุธมวยไทยทำไปแล้ว3 ยกคุณคะแนนนำไปเลย แต่ว่า4 ยก 5คุณหมดแรงล้ม อืม ผมแพ้ อืมใช่ เขาเน้นไปความแข็งแรง ใช่แต่ว่าฟุกคมม้วนกันก่อนไม่เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนอาวุธมวยไทยเดี๋ยวนี้ต่อยทีเดียวปั้มตีเข่า อ่ะอย่างเดียว เตะทีเดียวปั้มตีเข่า อืม Mm. มันใช้อาวุธเป็นเข่าเยอะที่สุดแล้วก็วิ่งล้มอะไรอย่างเงี้ยแข็งแรง อืม เมื่อก่อนนี้อาวุธมวยไทยมันใช้หมดทุกอย่าง ใช่ ผมต่อยหมัดผมแพ้คุณผมเปลี่ยนเป็นศอก ใช่ ศอกแพ้คุณผมก็เปลี่ยนเป็นเข่า ใช่ เข่าแพ้คุณผมก็เปลี่ยนเป็นเตะ ใช่ เตะแพ้คุณผมก็เปลี่ยนเป็นทีบก็มันอาวุธมวยไทยมันเยอะมาก ใช่พี่ว่าตัวนี้กรรมการแยกบ่อยๆใช่ไหมเมื่อก่อนซินดี้ดูมวยไทยมี กรรมการแยกช้า ใช่ ใครจะปล่อยให้เข่าก่อน เมื่อก่อน อ่า ถ้าปั๊มโอเค อ่า ดอแล้วก็เปลี่ยนก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ถ้าวิ่งแยก มันดิริสกับเป็นฝ่ายให้กอดตีเข่าได้นาน อืมใช่แล้ว ใครไหมเมื่อก่อนนี้จับตีเข่าได้ประมาณสัก10 วิ20 วิแล้วก็แยก ใช่ตัวนี้ ปล่อยให้ ถ้า เข่า วิ่ง ปล่อยเข่านานเลย He's saying, I was saying that the referees break the clinch a lot faster now. He's like, they used to give you like 20 seconds at least to like kind of work something out, and now they break it. But people are basically just striking to get into the clinch, and then they kind of hold, like they don't have. They don't move for dominance. มวยไท Yeah. ยชกอะเทคนิคที่น้อยลงแทบไม่มี So, อาวุธมวยไทยก็มีแต่ปั้มเข่าอย่างเดียว so people don't have the same weapons anymore. They just use weapons to get into the clinch. ศอกกลับเนี่ยไม่เคยมีศอกหน้าไม่เคยมี So, เตะก็ไม่เคยมีเตะทีเดียวก็ปั้มเข่าแล้ว ใช่ ปั้มมันก็ปั้มเข่าแล้วก็ปั้มจนเข่าเนี่ย ใช่ ก็ตีสู้ก็ไม่ได้ ก็ไม่แก้ลงอื่นไม่เป็น so, ก็ตีเข่าสู้ก็ไม่ได้ก็ตีไปจนครบ5 ยกก็แพ้ก็3 ยกก็รู้แล้วสู้ก็ไม่ได้ตีเข่า so, ก็4 5ก็ยังตีเข่าอยู่แล้วมันจะมาสู้กันเลยก็ตีเข่าสู้ก็ไม่ได้3 ยกไปแล้วสู้ก็ไม่ได้ so, so. แล้วยก4ก็ยังตีเข่ายก5ก็จะตีเข่าแล้วไปจะชนะได้ยังไง Saying people are exhausted by round 4 now. Mm. Like, and they're not fighting in the first 2. เพราะว่าเขาไม่ได้ฝึกอย่างนั้น เพราะฝึกนิดทุกค่ายจะฝึกไปเน้นเรื่องปั้มเข่า ใช่ คุณสังเกตดูไปทุกค่ายได้ ใช่ เป็นเน้นเรื่องปั้มเข่าฟัดเวียน ใช่ หักล้มอะไรเงี้ย So, the money technique. เทคนิคไม่มี ลมซอยใช่เสียใจมาก มวยไทยมันอาวุธมวยไทยมันน้อยลง ใช่ มันเป็นการปั้มเข่าความแข็งแรงมากกว่า ใช่ตัวนี้มีครูมวยเก่งไหมมีครูมวยดีมาก มีเทคนิคเยอะสมาร์ทครู สามารถแบบโอเค เป็นครูดี สามารถเรียน ใช่ เจริญทองก็โอเค อืม Mm. ใช่ใช่
ว่ามัน เพราะพวกนี้เขาไม่จะไม่สอนเขาอย่างเดียวเขาสอนทุกอย่าง ใช่ because people only train knees like people only teach knees พวก now มวย อืม มันต้องฝึกให้ได้ทุกอย่างหมัดเท้าเข่าศอกทีบ ใช่ 5 อย่างนี้ต้องฝึกให้ครบแล้วฝึกด้วยแล้วก็แก้ไขด้วย ใช่ ไม่ใช่ฝึกเป็นอย่างเดียว คุณทำเป็นแต่คุณเขาทำคุณมาคุณแก้ไม่เป็นไม่ได้ คุณทำเป็นคุณต้องแก้เป็นด้วย ใช่ แก้ไขอะไม่ต้องแก้ไข used to have these like exchanges อืม no exchanges yeah มึงผมเตะคุณไปในขาคุณแก้ได้ ผมก็เตะลำตัวคุณแก้ได้ผมก็เตะใกล้คออย่างเงี้ย like a bang แล้วไล่ไปเรื่อยๆคุณเตะครั้งนี้คุณแก้ได้ผมเปลี่ยนไปเตะข้างนี้ ใช่ ทำไงที่จะให้ชนะเขาได้ ใช่ ไม่ได้เขาทำนี้เขาแก้ได้ทำนี้เขาแก้ได้ทำนี้ก็แก้ได้ก็แพ้ ใช่ แต่ว่ามันจะมีหลายอย่างไม่ใช่เตะอย่างเดียวมีทั้งหมัดศอกเข่าจังหวะและการตัดสินใจ ใช่ people were just more well rounded yeah the kick ทำ could งาน go ที่สุด anywhere คือการตัดสินใจ ใช่ ว่าจะทำแล้วผิดแล้วเราเขาโตกลับมาเราเจ็บ ใช่ ทำแล้วผิดเขาโตกลับมาเจ็บทำไงถึงไม่ผิดอ่ะรอจังหวะอ่ะเขาทำเข้าเราแล้วก็เจ็บเราก็ต้องขอกันให้ได้ ใช่ใช่ people understood rhythm ใช้เทคนิค ใช่ใช่ they used technique before that's good ขอบคุณมากค่ะ ทุกอย่างต้องใช้สมอง ใช่ สมองคิดแล้วมันดูเขาว่าเขาจะออกอาวุธอะไรสองยกแรกเราก็อาจจะเขี่ยขาแล้วเย็บอะไรเงี้ยลองเชียร์พอสามยกสามเขาเล็ก ใช่ เราจะให้เขาเตะก่อนหรือว่าเราจะเตะเขาก่อน ใช่ เราไปตัดสินใจอ่ะ ใช่ ถ้าเราเตะเขาก่อนเราได้ประโยชน์เราดีก็เตะก่อนเรื่อย ใช่ใช่ ถ้าเราเตะเขาเตะออกมาเราแก้แล้วก็เตะกลับดีกว่าเอาเราก็ทำอย่างนี้ดีกว่า ใช่ ทำยังไงที่มันดีแล้วมันชนะเขาอ่ะ ใช่ใช่ it's the counter the same thing that we talked about with golden age fighters where it's like offensive exchange defense, exchange yeah exchange. exchange มันต้อง exchange เปลี่ยนอาวุธมวยไทยมันมีหลายอย่าง ใช่ มาเท่าเขาสองก็ต้องเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนตลอด ใช่ ถ้าทำอันนี้แพ้ก็เปลี่ยนไปนี่ ใช่ ปัจจุบันนี้ปั้มเขาแพ้ก็แพ้ปั้มคุณเขาแข็งแรงกว่าคุณเขาหักคุณล้มแพ้ ใช่ใช่ แล้วคุณขึ้นมาคุณไม่ได้แพ้เลยคุณก็จะไปปั้มเขาเขาอย่างนั้นก็เขาหักคุณล้มก็หักคุณล้ม ใช่ คุณก็ยังปั้มเขาอย่างนั้น ใช่ คุณก็ล้มอยู่เนี่ย ใช่ใช่ มันจะแก้ไขยังไง ใช่ It's the same thing that the guy from Pet Yindi was saying the other day where like it used to be competitive where like there would be this exchange of people like climbing he's like now you grab and knee 2 times and you know who won like it's อืม เพราะฉะนั้นการฝึกมวยยุคปัจจุบันเนี่ยมันต้องฝึกให้ครบทุกอย่างขึ้นไปสู้เขาอย่างนี้สู้เขาไม่ได้ก็เปลี่ยนไปอย่างนี้คือต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ตลอดทุกอย่าง ใช่ you change your style like now it's like you're a puncher or a knee fighter or เรา whatever ต้องเป็น it's ทุก like อย่างทุกอย่าง it'd be like I'm a knee fighter in this fight because of เป็นเขาเนี่ยแล้วก็มีจังหวะทำเขาทำเราเนี่ยแล้วต้องเขาทำเราต้องแก้ไขได้แล้วเราทำเขาอย่าให้เขาแก้ไขไม่ได้เนี่ย ใช่ ชนะ ใช่ แค่สมอง ใช่ใช่ อย่ามองตายอย่างเดียวไม่ได้ เออ ต้องสมองคิด พวกเขาฉันคิดว่าเก่งมากดีมากก็เป็นเวลา10 ปีตอนนี้ฉันดูไม่เอาเบื่อสินี่ไม่ใช่ แล้ว ไม่ใช่ อย่างทุกวันนี้ที่นายสอนมวยไทยอยู่เนี่ย ใช่ ถือว่าเป็นการแก้ไขวิชามวยไทย ใช่ ได้ดีกว่าไหมดีกว่ายุคบัวขาวไหม ไม่รู้มีคนเยอะคิดว่านี่วิชาดีแต่ว่าเขา ไม่ใช่มวยไทยที่ชกไม่ดีร่างเงินนะช่วงที่นี่เป็นมวยแบบที่นายสอนเนี่ยเป็นมวยแบบมันการต่อสู้ประชิดตัวด้วยแล้วก็เทคนิคมวยไทยต่าง ใช่ ๆนายแค่จะสอนออกเทคนิคออกท่าทางออกอะไรเงี้ย ใช่ เป็นเทคนิคมวยไทย ใช่ ที่คล้ายอื่นไม่ได้สอนให้คุณชกจะ ใช่ ที่นี่จะสอนเทคนิคเยอะ วิชาเก่งดีใช่ วิธีแก้ ใช่ คุณทำมาเนี่ยผมจะแก้ยังไง ใช่ ทำมาแก้ยังไง ใช่ คุณต่อยมาแก้ยังไงคุณต่อยอย่างนี้แก้ยังไง ใช่ คุณอัปคัตผมแก้ยังไง ใช่ใช่ so the like here is Wicha of Muay Thai like real technique อืม whereas at a lot of gyms it's you just like up, like go yeah คนไทยเนี่ยคนทุกคนเนี่ยชกตลอดทั้งยก3 นาทีเนี่ยออกอาวุธไม่หยุดยังไม่มี ไม่ต้องมีครับไหนใช่ไหมเอาว่าตลอดไม่มี ใช่ใช่
ตัวนี้ตัวนี้ แต่ ถอย ข มา อก งนายเนี่ยเขามีวิธีที่แบบทำแล้วก็ทำแหม ใช่ไว้นะ อ่า ใช่ เพราะไม่ใช่ทำอยู่มันไม่ถึง3 ยกไม่ถึง3 นาที อายุใช่ แล้วหมดยก 2 ยก 3 ใช่ That's exactly like Parahat's thing of like it just not stop. Like you have to learn to swim instead of like ต้อง take สเต็ป a break. จะใช้ความคิดคนละ ใช่ใช่ อย่างที่ผมชอบอย่างคืออาวุธมวยไทยเขาเป็นของโบราณ ใช่ It's like now they call real Muay Thai technique brown.